นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกลับมาแล้วนะครับผมไปเที่ยวต่างประเทศกลับมาแล้วแบบเพิ่งอาบน้ำหน้าเย็นเลยนะครับผมก็คือว่าคอนเสิร์ตที่คาดผมไว้เดี๋ยวจะรีบ reaction ก่อนนะกับ Jack and Joker EP ที่ 7 นะฮะเพราะว่าเรื่องราวกำลังสนุกเลยนะครับผมเพราะเดี๋ยว EP นี้เนี่ยเหมือนตัวของแจ็คเนี่ยจะต้องทำงานกับต้องไปทำยังไงก็ได้นะครับเพราะว่าถูกเหมือนจะโดนว่าไม่ให้สามารถที่จะออกนะครับผมจากแกงได้เดี๋ยวรอดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเพราะว่า EP ก่อนดูตัวอย่างแล้วแบบสงสารแจ็คอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าแจ็คกับโจพอต้องทำงานที่มันเป็นแบบนี้แยกการความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมกับเจนโจ๊กเกอร์ EP ที่ 7 นะฮะแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทางไอฉีอีนะครับผมที่อนุญาตให้ทำรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับกับแจ็คแอนด์โจ๊กเกอร์ EP ที่ 7 ครับไปเลยอาม่าอาม่าอาม่าเซฟวางแผนไว้เรียบร้อยคนไข้รอด้านนอกนะคะอาม่าได้ค่ะเชี่ยกูอยู่นี่จับมือเขาเฉยเลยคืออะไรอ่ะโรงพยาบาลครับอาม่าผมเป็นไงบ้างอะ แยกคุณจันเหวินโง่ทองเหรอคะ ใช่ครับผมเอง ตอนนี้คุณหมอตรวจเช็คอาการเบื้องต้นให้แล้วนะคะ แต่ยังไงก็ต้องรอหมอเฉพาะทางมาตรวจอีกทีค่ะ อะไรนะครับนี่ผมยังต้องรออะไรอีกครับเข้าไปตั้ง3 ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วยังไม่ได้รับการรักษาอะไรเลยเหรอใจเย็นก่อนแล้วพวกเราต้องทำยังไงบ้างครับเคสนี้แนะนำให้แอดมิดกับเรานะคะ จะได้มีพยาบาลดูแลจนกว่าหมอเฉพาะทางจะมาตรวจนะคะ คนไข้มีประกันใช่ไหมคะไม่มีครับ
งั้นทางโรงพยาบาลขอชี้แจงค่าใช้จ่ายเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเชิญที่การเงินด้านในค่ะ งั้นถ้ารวมทั้งหมดแล้ว น่าจะตกคืนละ30,000 กว่าบาท แต่ไม่เป็นไร ยังไงกูต้องจัดการอยู่ละ ขอประกันนะครับ งั้นเดี๋ยวกูมา เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืม ถ้า ซื้อ งั้น ประกันนะครับ ฝากคุณพยาบาลด้วยนะครับ ช่วยดูแลอาม่าผมด้วยนะครับ ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยครับ ทุกคนสามารถสปอร์ตพี่แฮมได้นะครับ ถ้าเจอสินค้าข้างใต้นะครับผมที่เป็นพวกช้อปปี้อย่างเงี้ยกดเข้าไปซื้อได้นะเป็นการสปอร์ตพี่แฮมทางหนึ่งเหมือนกัน ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะ ยอดเยี่ยมเลยครับ สมกับเป็นหมอสันมือหนึ่งของที่นี่เลย พ่อครับ ช่วยไปดูญาติเพื่อนผมได้ไหมครับ พี คือตอนนี้เขาอยู่ ICU อ่ะ ขอร้องนะครับพ่อ ญาติคนไข้ใจเย็นๆก่อนนะคะ ผมไม่ใช่ญาติคนไข้ครับ ผมแค่จะมาคุยกับพ่อ นี่ลูกคุณหมอเหรอคะ ผมไม่รู้จักเขา โอ้โหกำแพงนี่เป็นหลังของเราอ่ะ ยังพึ่งพิงไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยสงสารโจ๊ก ฮัลโหลครับพี่แจ็ค มึง กูอยากจะขอถอนเงินทั้งหมด300,000 กว่าบาทอะที่ฝากให้มึงลงทุน เกิดอะไรขึ้น กูมีเรื่องจำเป็นต้องใช้เงินนิดหน่อย พี่แจ็ค ตอนนี้กองทุนต่างๆกำลังร่วงลงอย่างหนัก ถ้าพี่ถอนตอนนี้ เงินต้นของพี่จะหายลงไปครึ่งนึง ผมไม่แนะนำให้พี่ถอนเลยครับ โดนไอเซฟโกงแล้ว งั้นถ้ากูถอนออกมากูก็ไม่พออยู่ดีอะ พี่ต้องการเท่าไหร่ ยืมผมก่อนได้นะ กูไม่อยากเป็นหนี้ใครอีกแล้วอะ ผมขอโทษ พี่แจ็ค มึงจะขอโทษทำไมวะ มึงก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ซะหน่อย ก็พี่เชื่อใจที่จะฝากเงินไว้กับผม แต่พอเกิดวิกฤตเกิดปัญหา กลับถอนเงินไม่ได้เนี่ย เล่นละคร ว่าม าก เรื่องแบบเนี้ย อีเซฟ มันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก วันเดียวลงทุนมันจะขาดทุนเลยเงินยังไม่เข้าบัญชีเลย กูก็เชื่อใจมึงจริงๆนั่นแหละ มึงนี่ก็เป็นคนดีเกินไปแล้วนะ เนี่ยเขาเรียกว่าคนมันไม่มีความรู้เนี่ย ขอบใจมึงนะ คนไม่มีความ หมด รู้ เวลา ก็โด เยี่ย น ม คน แล้ว อื่น ค่ะ เขาหล แย อก คนไข้ออกไปรอข้างนอกนะคะ ให้เขาอยู่ต่ออีกหน่อยเถอะครับ ไม่ได้ค่ะ ค่ะ สมุนไพรโบราณ น่าจะช่วยพยุงอาการอาม่าได้บ้าง ยาพิษอีก ขอบคุณมากครับ บอสครับ จะว่าอะไรไหมครับ ผมจะขอกลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่ง ผมรู้นะครับว่ามันอาจจะดูน่าเกลียดมากที่เพิ่งลาออกมาแล้วขอกลับไป แต่ผมจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆครับ แต่แกเกลียดอาชีพนี้ไม่ใช่เหรอ ผมไม่มีทางเลือกครับ แจ็ค แกก็เหมือนลูกชายของฉันคนหนึ่ง ถ้าแกไม่อยากต่อยตี แกมาช่วยฉันบริหารงานที่บริษัทก็ได้ ฉันจะขึ้นเงินเดือนให้แกด้วย พูดจริงเหรอครับ ประกันที่ฉันทำไว้ มันสามารถขยายครอบคลุมให้ญาติและครอบครัวได้ด้วย ถ้าแกไม่ติดอะไร
มาเป็นลูกบุญธรรมฉัน แกจะได้ใช้ประกันด้วย ครับ ผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยครับ อยากได้ลูกคนใหม่ แก อ เรีย ยู่ กฉั พอน ว่า ดี พ่อก็พอละฉันเอง อยากได้ลูกที่เอาไหนแบบแกมาโดยตลอด แจ็ค ฉันขออะไรแกอยากได้ไหม ครับ ถ้าแกต้องแต่งงานกับลูกคนใหญ่คนโต เพื่อธุรกิจของเรา แกจะทำเพื่อพ่อคนนี้ได้ไหม บอสครับ ผมทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ จะให้ผมช่วยธุรกิจ ไม่ว่าจะเทาขนาดไหนดำขนาดไหน ผมทำได้หมดเลยครับ แต่แค่เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียว งั้นแกคงยังไม่เข้าใจ ว่าอะไรที่ทำให้อารันเป็นลูกที่ไร้ค่า เขาแต่งงานเพื่อธุรกิจ แต่ ไม่ ฉัน ได้ เองก็ไม่ได้รวยพอ ที่จะมีลูกไร้ค่าได้2 คนหรอกนะแต่ไม่เป็นไร เรามาเป็นเจ้านายกับลูกน้องเหมือนเดิมก็ได้ แต่ว่าน่าเสียดาย ตอนนี้ที่บริษัทไม่มีงานอะไรจะจ้าง ผมตกลงทำก็ได้ครับ ไม่เอานะแจ็ค ถ้าแกไม่อยากทำ ฉันก็ไม่อยากบังคับแก ฉันรักแกเหมือนลูกจริง บอสครับ ขอให้ผมได้แต่งงานนะ ๆ อะไรนะ ฉันเริ่มแก่แล้วหูไม่ค่อยได้ยิน เล่นไม้นี้เลยเหรอเนี่ย ขอให้ผมได้แต่งงาน กับคนที่บอสเลือกด้วยครับ ถ้าแกคิดได้แบบนี้ ฉันก็ดีใจ อย่าลืมเรียกฉันว่าพ่อด้วยนะ ฉันเอายาที่ทำให้อาการกำเริบไปให้แจ็คเรียบร้อยแล้ว ขอบใจมากนะ แกนี่มันน่ากลัวจริงๆ อย่างนี้ทุกอย่างก็เป็นไปตามแผน เรื่องหุ้นน่ะ มันลงอย่างที่ว่าปะ ไม่ครับ หุ้นของพี่แจ็คมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ผมแค่โกหก เยี่ยม มันชื่อโจ๊กเกอร์ครับ เป็นอดีตจอมโจรพันหน้า มันเป็นคนต้นคิดให้ห้อยกับแทททูปล้นคุณหนูอลันครับ และยังทำให้พี่แจ็คมีความหวังเพื่อตามความฝันอีกด้วยครับ ในอนาคตมันเป็นภัยต่อบอสแน่นอน ที่ผมเอาข้อมูลพวกนี้มาบอกบอส ผมหวังว่าบอสจะใจดีกับโฮปมากขึ้นนะครับ นี่แกคงชอบมันมากสินะถึงทำทุกอย่างเพื่อมันขนาดนี้ไปแล้ว ก็โดนมาคับมาอีกทีหนึ่งแต่ก็ทำเพื่อความรัก บอสเขาเสนอให้กูกลับไปทำงาน
ให้กูไปเป็นลูกบุญธรรมเขา แล้วก็ให้กูทำธุรกิจต่อจากเขา มึงหาวิธีอื่นที่จะออกจากวงวนนี้อะเพราะถ้ามึงได้เกี่ยวดองกับบอสแล้วอะมันจะยิ่งถลำลึก จนทำให้มึงออกมาได้ยากมาก กูตกลงไปแล้ว มึงทำแบบนั้นทำไมวะ มึงทำแบบนั้นทำไมวะ มึงจำไม่ได้เหรอะว่ากว่ามึงจะออกมาได้อะมันยากแค่ไหน กูตัดสินใจแล้ว แล้วที่สัญญากันมา ที่บอกให้กูเลิกปล้นน่ะสุดท้าย มึงกลายเป็นเจ้าพ่อเงินกู้นอกระบบ แล้วมึงให้กูทำยังไงอะฮะยังไงนะเว้ย หนึ่งในเราสองคนน่ะแม่งก็ต้องมีสักคนเนี่ยแหละที่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ กูอยากเห็นมึงมีความสุข ได้ทำงานสุจริต ได้มีชีวิตที่ดีมันก็แค่นั้นแหละ กูก็มีความสุข แต่ความสุขของฉันก็คือทำให้เธอมีความสุขเหมือนกันไง ไม่เข้าใจเหรอ โอ้ยอยากกระจุกก็จุเลยไม่ต้องมาหัวประกบกันหรอก ก็เท่ากูเป็นเจ้าพ่ออะมึงจะรับได้ปะ ก็ต้องรับได้แหละ เขาเป็นอะไรก็รับได้หมดแหละรักไปแล้ว กูจะเป็นพนักงานต๊อกต่อยให้มึงเอง รักมันมากสินะ นี่ใช้ความหัวใช้ประโยชน์ของบอสมา โอ้โห นี่มันเป็นความรักแล้วแหละ มันไม่ใช่แค่มิตรภาพแล้วแหละอาทิตย์ต่อมา พี่ชอบน้องนะคะ แต่ทางบริษัทไม่มีนโยบายที่จะรับพนักงานที่มีประวัติอาชญากรรมเข้าทำงานค่ะ พนักงานขนของค่าแรงวันละ350 ไงล่ะ อาชีพสุจริต สิ่งแรกที่แกต้องเรียนรู้กับการบริหารงานที่นี่คือ ต้องประจบสอกลอคนใหญ่คนโต วันนี้ฉันพาแกมาประชุมกับผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศที่คุมทั้งเกษตรกรรม พลังงาน อสังหาและยานยนต์ ฉันไม่เคยพาใครมาที่นี่เลยนะ แม้แต่ลูกชายแท้ๆของฉันเอง โรเซ่ต้องเชื่อในสิ่งที่พ่อเลือกให้ แล้วทำไมคุณพ่อต้องพาโรเซ่ไปรู้จักลูกเพื่อนคุณพ่ออีกแล้วคะ โรเซ่ไม่ชอบนะ นี่มันยุคไหนแล้วคะ ยังจะจับโรเซ่คุมถุงชนอีกเหรอ ไม่รู้ว่าโรเซ่ไม่มั่นไม่แต่งไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ แต่งไหม แต่งเลย คนนี้เพื่อนคุณพ่อที่ว่าเหรอคะ ขอโทษที่เสียมารยาทนะครับคุณโรเซ่ นี่แจ็คลูกชายผมเอง แจ็คเป็นลูกบุญธรรมผมครับ จริงๆโรเซ่กับแจ็ครู้จักกันก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ส่วนเรื่องเรียนรู้งาน ทางโรเซ่ยินดีค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเขาจะโอเคหรือเปล่า สวัสดีผมนิดนึง ต้องขอโทษด้วยครับพอดีผมตื่นเต้นไปหน่อย
ยังไงฝากตัวด้วยนะครับ ผมชัวร์ครับว่าที่คู่มั่นของผม คุณโรเซ่ดื่มไหมครับ แกเป็นใครรูเซ่เขาไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ดื่มด้วยกันสิคะ ออกมาคนมันดื่มไม่เป็นหรอก ลมปราณ เมื่อไหร่แกจะโตสักทีฮะ วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี ที่พวกเราสี่จตุรอาชา จตุรอาชา และผู้ค้พันธมิตรได้มารวมตัวกันในรอบ1 เดือน โอ้โห ไหนๆก็ไหนๆละผมมีเกมสนุกๆมาให้ทุกคนเล่นกัน สี่จตุรอาชาว่ะ วันสิ้นโลกหรือไง ตัวแทนวันสิ้นโลกนี้ เกมที่เราจะเล่นในวันนี้มีชื่อเกมว่า Monopoly เกมเศรษฐีจ้ะ เกมเด็กเล่นไม่ใช่แล้วครับบอส อย่าเรียกยาก ตามน้ำมันก่อน หมากกระดานเกมเนี้ยมีลักษณะคล้ายเกมเศรษฐี ซึ่งมันจะแบ่งช่องไว้ทั้งหมด 50 ช่อง ในแต่ละช่องเนี่ยก็จะเป็นชื่อพื้นที่ส่วนต่างๆ ของกรุงเทพมหานคร ที่พวกเราทั้ง 4 คนครอบครอง ยกตัวอย่างเช่น สุขุมวิทก็ของท่านชายปัตตภีนานี่เลย มาดามตรีนุชและอุดมสุขของผมเองครับเอาละครับ ตัวหมากในเกมก็คือตัวแทนอีลิทของแต่ละคนที่ร่วมเล่น ซึ่งถ้าเราเดินไปตกช่องไหน เราก็จำเป็นจะต้องเสียค่าเช่าในช่องนั้นให้กับเจ้าของพื้นที่ แต่ถ้าเราเดินไปตกในช่องของหีบสมบัติ นั่นก็แสดงว่าเรามีสิทธิ์จั่วไพ่ตรงกลางวงได้1 ใบ แล้วไพ่สั่งให้เราทำอะไร เราจำยอมต้องทำตามนั้น โอ้ยขี้เกียจเล่นค่ะ กติกาเดิมๆทุกครั้งเลย หรือว่าถ้าเราลงเงินจริง ๆ เลยล่ะหืมถ้าแพ้หรือสูญเสียที่ให้กับใคร สิทธิในการปกครองพื้นที่ต่างๆ ก็จะโยกย้ายจริงเช่นกัน ผมว่าฟังดูดีนะ ดีค่ะกำลังอยากได้ที่แถวสีลมอยู่พอดีเลย นี่เราเอาชีวิตคนมาเล่นเป็นเกมอย่างนี้เลยเหรอครับ ลูกผมมันปากพร่อยไปอย่างนั้นนะครับ จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้คิดอะไรเลย ดี งั้นคุณอลิสก็มาร่วมเล่นเกมกับพวกเราด้วยสิ ถือซะว่าเป็นการขอบคุณที่ทำงานอย่างซื่อสัตย์มาให้กับผมมามากกว่า 20 ปี เอาเป็นว่า ผมให้สุพนิมิตคุณไปเล่น พ่อ เฮ้ย มันเหลืออีกแค่ช่องเดียวเนี่ย ถ้าผมลงไปผมก็มีแต่เสียสิครับท่าน นี่คุณไม่รักษาน้ำใจผมเหรอ เปล่าครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว แจ็คหาเรื่องให้คุณพ่อเสร็จแล้ว ผมเดินคนแรก เต็มไม้เต็มมือ ทีมสมบัติ เกมที่สนุกขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เป็นโอกาสเดียวนะครับ ที่อลิซจะได้เงินคืนนะ โดนหลอกไปเนี่ย มีแต่ไพ่เสียเงินหรือเปล่าติดคุกอะไรอย่างเงี้ย พักเก็บค่าเช่าคนในพื้นที่เป็นเวลา 3 เดือน เฮ้ย ขออนุญาตครับ ดัง ๆ เลย พักเก็บค่าเช่าคนในพื้นที่เป็นเวลา 3 เดือน
อลิซทำไมดวงตกขนาดนี้ล่ะครับ เสียเงินไปตั้งหลายล้าน รายได้ก็ยังไม่ได้ กูจะเป็นลูกไล่กูหาเงินเมื่อไหร่วะดังนั้นไม่ว่ายังไง มึงต้องจับอีโรเซ่มาทำเมียให้ได้ เพราะนั่นคือทางรอดทางเดียวของกูและมึงเข้าใจไหม กูถามมึงเข้าใจไหม ครับ กูให้เวลามึงจับอีโรเซ่ให้ได้ภายในเดือนนี้ เพราะการประชุมครั้งหน้า อีโรเซ่จะได้ช่วยต่อรองค่าเช่าเถียงกูให้กลับมาเหมือนเดิมได้ เฮ้ย เฮ้ย โทษทีมึง มาช้านิดนึงว่ะ ไม่เป็นไรมึงนั่งเลยกินข้าวเฮ้ยไม่อร่อยเหรอวะ ไม่ใช่หรอกมึง คือตอนนี้กูโคตรอิ่มจนจะอ้วกเลยอะงั้นกูขอตัวไปนอนก่อนได้ป่าวะ ไม่เป็นไรหรอก ไปพักผ่อนเถอะ กูฝากเก็บด้วยนะ มุ้ยเฮียไม่ถึงอะไรรักเฮียคนเดียวนั่นแหละ ได้ครับ อาจารย์เย็นนะจะได้ตักน้ำแข็ง สวัสดีครับนายน้อย สวัสดีครับนายน้อยจงเจริญ เฮ้ยระวังโอ้ยขอโทษครับเฮีย มึงมาทำงานที่นี่เหรอ กูมายกถังน้ำเล่นมั้ง งั้นเดี๋ยวกูช่วยยกไปไว้นู่น ไม่ต้องอ่ะมึงทำงานของมึงไปเถอะ เดี๋ยวไว้เจอกัน จ่า20 อ๋อ ขอโทษทีครับ คนรู้จักนะครับ เดี๋ยวผมเชิญคุณโรเซ่ไปทางนี้ดีไหมครับ ค่ะคนต้องบอกก่อนว่าวันนี้โรเซ่ตื่นเต้นมาก เพราะโรเซ่คิดทั้งคืนเลยว่าอยากเข้าใจว่าคนจนที่นี่เขาใช้ชื่อกันยังไง โรเซ่ ได้ครับ อยากเข้าใจว่าคนจนจะชีวิตกันยังไง อ๋อ ได้ค่ะ อันแล้วค่ะ อะไร ก่อน เห จะ รอ เข้าใจคนจนนะ มึงเข้าใจคนให้ได้ก่อน นายน้อยเหรอ มันเรียกคนบัตรเห็นไหมว่านายน้อยอ่ะ ที่ฉันนั่งหัวเด็กทั้งคนเลยนะ โอ้ยเงียบๆหน่อย กูไม่ได้ยินแล้วเนี่ย พูดมันอยู่ห่าง3 กิโล ได้สิจ๊ะ แต่ว่าวันนี้ทุกคนต้องทำกิจกรรมด้วยกันก่อนนะ แล้วจะได้อะไรเหรอครับ คนชนะจะได้ทองจ้ะ อ๋อ ทองนี่เป็นเหรียญช็อกโกแลตใช่ไหมครับ ไม่ใช่ หมายถึงทองนี้จ้ะ แต่ว่าทุกคนอยากได้ทองที่เป็นช็อกโกแลตกันเหรอ เอาอันนี้ เอาอันนี้ อ่ะ โอเค ถ้างั้นเข้าที่จ้ะ ไป ไป เดี๋ยววันนี้โรเซ่จะให้ทุกคนวาดรูปความฝันกันนะจ๊ะ ความฝันไม่มี ไม่เคยมีความฝัน ความฝันคืออะไร พี่โรเซ่เนี่ยเขาหมายถึงว่า อยากให้ทุกคนวาดรูปว่าโตขึ้น อยากทำอะไรกันทำอาชีพอะไร เช่นเป็นหมอเป็นทหาร ความฝันคือสิ่งที่เจอตอนนอนจ้ะ ชอบความที่เหมือนกับว่า แจ็คเองก็วาดด้วยนะ พี่แจ็คแบบว่า จะได้รู้ความฝันของกันและกันไงเผื่อช่วยกันได้ มีความเป็นครูอะอธิบายเด็กๆได้อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ถนัดวาดรูปเลยนะครับ ไม่ต้องเขินหรอกนะ ถือว่าโรเซ่ขอ ไหนรูปแจ็ควาดเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วครับ
ซิมเปิลดีจัง ก็เคยฝันใหญ่แล้วแหละครับ แต่ว่าไปไม่ถึง เพราะงั้นก็เลยเอาอะไรที่มันพอดีกับตัวผมดีกว่า ความฝันที่เรียบง่ายไม่วุ่นวาย มีความสุขกว่าตั้งเยอะ โรเซ่ในอิจฉาแจ็คกับคนที่นี่จะตาย คุณโรเซ่อยากเข้าใจคนจนใช่ไหมครับ ถึงได้มาที่นี่ หึ ที่ความฝันของทุกคนเรียบง่ายอ่ะ เพราะว่าทุกคนรู้จักแค่นี้ไงครับ พ่อก็จน พ่อของพ่อก็จน เพื่อนๆไม่มีใครได้เรียนเกินมัธยมนะครับ จะให้ไปหวังอะไรเหมือนคนอื่นเขานี่เมื่อคนรอบข้างไม่มีใครทำได้เลย ภาพที่คุณโรเซ่เห็นเนี่ย มันคือความเรียบง่ายใช่ไหมครับ แต่สำหรับทุกคนที่นี่มันคือความสิ้นหวัง ที่นี่อาจจะมีคนที่เป็นนักกีฬาทีมชาติก็ได้ อาจจะมีนักวิทยาศาสตร์ อาจจะมีหมอ หรือคนที่เป็นนักร้องศิลปิน แต่พวกเขาไม่มีสิทธิ์ฝันหรอกครับ เพราะเขาต้องดูแลความจริงในชีวิตตัวเองให้รอดก่อน แค่ให้เรียบง่ายยังยากเลย จริงๆแล้ว ความฝันน่ะมันเป็นเรื่องของคนที่สบายอยู่แล้วในความจริงต่างหากครับ แจ็คคิดแบบนี้เหรอ เลยอยากเปิดโรงเรียน ดีมากเลยนะ โรเซ่จะขอช่วยที่นี่แบบแจ็คบ้าง เสร็จแล้วค่ะพี่โรเซ่ ไหน โอ้ย อ๋อ นี่เป็นพยาบาล ฟิลโจ๊กเกอร์เหมือนฟิลแบบคนแพ้ เป็นพยาบาล แจ็ค โรเซ่ถามอะไรหน่อยสิ แต่ว่าแจ็คต้องตอบโรเซ่ตรงๆนะ ครับผม แจ็คมีแฟนหรือยัง ยังไม่มีครับ แล้วคนขนน้ำที่เจอเมื่อเช้าล่ะ แจ็คดูชอบเขานะ วีดูออกด้วยเหรอ มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอโรเซ่ เขาก็แค่คนไร้บ้านนะครับ ที่มาก่อแกะ มาช่วยทำงานบ้าน มาช่วยทำอาหาร แล้วก็มาจุนจ้านขออาม่าผมอยู่ด้วย ไม่มีอะไรกันเลยครับ มันชัดมากแล้วโรเซ่เธอชัดเธอสายตาดีมาก เคมีมันดีปีศาจไงขนาดแค่พูดมาว่าไม่มีอะไรกันเลยครับ ก็ดูออกว่ามี งงอะสิเขาดูออกตอนไหนงงอะสิแหมยิ้มล่าขนาดนั้นตอนเขาขนน้ำมาทุกคืนนี้รอกินข้าวด้วยนะมึงอยู่ไหนละเขางอนไปแล้วเขาเห็นว่าเธอมีความสุขแล้วไงถ้าโจเขาเป็นคนโจรปล้นเงินเธอก็โจรปล้นใจแหละแจ็คเอ้ย มาวางนี่เลย มาใหญ่กว่าเดิมอ๋อเปิดเป็นอะไรอ่ะโครงการอะไรอ่ะ อันนี้ต้อง มองไม่ ซ้ายนิดนึง เห็นอลันเธอก็ต้องนอนท้องของแทททูเนาะอ๋อมาอยู่นี่เองมาคลุกตัวแกงนี้ โอ้ โอ้โห เฮ้ย เอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะเกิดอะไรขึ้นลูก แล้วชาวบ้านเขามีอะไรกันเหรอนะ ก็คุณโรเซ่อะเขามาแจกทุนให้ชาวบ้านเอาไปตั้งตัวทำกิจการของตัวเองแล้วลูกไปเร็วตื่นช่วยกันทำมาหากินหน่อยลูกลูกเร็วเว้ย ท่านอน ไหวไปเลยนะ ชิบหายแล้ว ขับรถให้คุณนางเหรอ นี่มันเป็นคนเอางานเอาการขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
งั้นก็เหลือแค่เรา2 คนแล้วแหละ ได้ เดี๋ยวโจ๊กลงไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวน้าไปตามยายแหวนข้างห้องก่อน ได้ นะครับนะ โรเซ่ขอเปิดโครงการมรดกยกหนี้โครงการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของป้าๆนาๆในสุดพีระมิดใครที่มีภูมิปัญญาหรือผลิตภัณฑ์ดีๆ สามารถนำมาเสนอโรเซ่ได้เลยนะคะ แล้วถ้าโรเซ่สนใจโรเซ่จะให้ทุนในการพัฒนาสินค้าเป็นแบรนด์ระดับประเทศค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะโรเซ่จะช่วยปลดหนี้ทั้งหมดให้กับคนคนนั้นด้วยค่ะ โครงการมรดกยกหนี้ทุกคนต้องมีโอ ทุกคนต้ กา อง ส มีโอกาสมีความฝันนะคะ มีความฝัน ขายฝัน มันทำไม่ได้จริงหรอเว้ย เฮ้ย ไม่ช่วยก็อย่าเสือกเจ็บตรงไหนบ้างครับ ไม่ค่ะ เป็นอะไรอ่ะเพราะว่า ทุกคนครับ ทุกคนครับ โปรดอยู่ในความสงบด้วยครับ ออกมาเลยไม่ เล่นใหญ่มาก ได้ข่าวว่ามีคนทำตัวเป็นตัวป่วน ระหว่างความสัมพันธ์ของแกกับโรเซ่งั้นเหรอ ถ้าหมายถึงเพื่อนที่งาน ผมปรามเขาเรียบร้อยแล้วครับ ไว้ถ้าอยากให้อาม่าได้รับการรักษา แกต้องทำตัวดีๆกับโรเซ่มากกว่านี้ แล้วที่สำคัญ แค่ปรามยังไม่พอ แกต้องตัดเพื่อนคนนั้นออกจากชีวิตซะ แล้วไอ้โจ๊กมันมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยครับ แค่ทำตามฉันสั่งก็พอนะหยิบแก้วใหม่ดิเก็บไปได้ละจะมีธุระ เซฟอยู่หลังห้องโถ ขอบใจมากนะ ที่คอยเป็นหูเป็นตา เอาเรื่องโจ๊กเกอร์มาบอกฉัน ครับ เรานี่นะมันบอกทุกเขาทุกอย่างเลยเนี่ยเราเนี่ย รักโฮปจนลืมรักพี่แจ็คเลยเนี่ย สภาพดูไม่จืดเลยนะ ของนอกกายนะนั่งสิ ได้ข่าวว่าเธอสามารถช่วยผู้ชายโจรตรอกคนนี้ ให้กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง ให้ดวงชะตาเป็นคนบอกแล้วกัน จะบอกว่าแจ็คดักอยู่นะ ไอ้เซฟ ไหนมึงบอกจะช่วยกูไอ้กู้ได้ไง แล้วทำไมมึงถึงออกไปจากที่นี่ ไอ้บอสไม่ทำตรงกับข้ามแบบที่มึงสัญญากูไว้เลยอ่ะ มึงตอบกูมาสิ ฮะไอ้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  ดึกแล้ว กลับบ้านไปนอนไป ไอ้พวกเหี้ย พวกมึงตอแหลกูอ่ะ ขอให้พวกมึงไม่เจริญไอ้สัตว์ เดี๋ยว มึงรู้ใช่ไหมว่าถ้ามีคนรู้ว่าเซฟอยู่ที่นี่อ่ะ มึงจะเป็นยังไง ไป
เป็นไรปะเนี่ย มีแผลตรงไหนเปล่า ต้องให้เธอมาช่วยอีกแล้ว มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ที่เราต้องไล่กระทืบคนเพื่อช่วยเธอ แมวนะอย่าทำหน้าแบบนี้ เดี๋ยวแก่เร็วนะป่าไปเที่ยวกันอยากไปที่ไหนไหมไปให้ไกลเลย ไม่ถึงสถานที่ใช่ไหมมึงเนี่ย โอ้โหเป็นไง มุกได้ปะได้ เก่งขึ้นเยอะเลย ต้องพัฒนาอีกนะ ถึงจะตามกันทันอ่ะ เปิดไพ่ ฉันจะตอบตามที่ไพ่บอก สี่จตุรอาชา จะลงจากอำนาจหรือไม่ The World จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ใช่เหรอ เมื่อถึงเวลา 1 ใน 4 จตุรอาชาจะเปลี่ยนมือ The Magician สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ และเธอ คือคนสำคัญที่ทำให้เกิดสิ่งนั้น แล้วฉันต้องทำยังไง ที่จะโค่นอำนาจพวกมันลงได้ แต่อ่านผิดมา2 ใบแล้วนะ จตุรอาชา เป็นพวกที่ชอบเล่นเกม พวกมันเลยทำแหวนกันขึ้นมาคนละวง รอบเด เหมื ลิ อน ง ต ปะ รา เนี่ย หยกของราชวงศ์จีนในสมัยก่อน และกำหนดว่า ใครได้ครอบครองแหวนวงนั้น สามารถชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ได้ในประเทศนี้ ถ้าเธอได้มันมาอย่าว่าแต่สุพนิมิตเลย ประเทศนี้ต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจเธอเท่านั้น เหมือนตราครุฑงั้นน่ะ จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิด ถ้าให้ใครสักคนไปดองกับจตุราชา การได้มาของแหวนคงง่ายขึ้น ตลกมาก ครับ เป็นไพ่ความรักแล้ว อ๋อ จะชอบกับพี่นางเหรอ ครับ แต่โลเวอร์คือรักโฉบฉวยนะ รัก การดูดวงเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของการลงทุนกับความเสี่ยงในอนาคต บางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่เจ้าตัวกำลังไม่แน่ใจ แล้วก็อยากให้ใครสักคนมายืนยันความเชื่อ แต่บางครั้งก็เป็นการถักทอโชคชะตา อ๋อ ก็คือมั่วใช่ไหมครับ ออกรถได้แล้ว อย่าให้โดนขโมยดวงนะจ๊ะ ห้อย ที่มึงบอกว่ากูเป็นแค่คนที่มาก่อแก่ของมากมึงอยู่ด้วยมึงรู้สึกอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ได้ยินนะ มึงมายุ่งวุ่นวาย ไม่ให้เกียรติคุณโรเซ่แล้วไหม โรเซ่เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ เรื่องเนี้ยมันเรื่องของกูกับมึงที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
เลิกยุ่งเรื่องของกูกับคุณโรเซ่ได้นะยิ่งมึงทำแบบเนี้ยเขายิ่งเข้าใจผิดกูกับมึงอะไม่ได้เป็นอะไรกันด้วยซ้ำ มึงพูดเหมือนมึงอยากจะไล่กูไปจากชีวิตอะ ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วมึง เฮ้ยไอ้โจ๊กเดี๋ยวโจ๊ก ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วไง เอามาฟื้นแล้ว จบหรือเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าครับ ว่าแค่แกว่าไม่ได้ตาบอดนะ เล่นดีจัง ก็เห็นอยู่ว่าเรือกำลังไม่สบายใจ ชอบงี่เง่าเองแหละแม่ทำอะไรก็แย่ไปหมด ไม่มีใครไม่เคยทำอะไรแย่ๆหรอกนะจะมัวแต่โทษตัวเองเลยนะ มึงเลิกยุ่งเรื่องของกูกับคุณโรเซ่ได้นะยิ่งมึงทำแบบเนี้ยเขายิ่งเข้าใจผิด กูกับมึงอะไม่ได้เป็นอะไรกันด้วยซ้ำ เป็นเราคงบอกว่าเสียใจอ่ะ เล่นกันเก่งเนาะ2 คน มึงเล่นกับชีวิตคนแบบนี้ได้ไงวะ กูต้องทำตามหน้าที่ หน้าที่ที่อะไรของมึงอะหน้าที่มึงคือทำลายชีวิตชาวบ้านเหรอ มึงเจ็บมากปะ มึงเจ็บเท่าที่มึงทำพวกกูหรอก จัดเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ คุณโรเซ่ มาตรงเวลาพอดีเลยนะครับ จะยกเลิกงานแต่ง คุณจะต้องเล่นเกมเดิมพันของเจ้าตู่และอาชา เพื่อทำข้อแลกเปลี่ยนใหม่ เกมสตาร์ท อ่ะครับผมมา EP นี้นี่เป็น EP ที่ต้องชมเยอะเลยนะ ดูมา7 EP นี่เป็น EP ที่สำหรับพี่แอมรู้สึกว่ามันแบบมันมีอะไรมากสุดละมันรู้สึกสำหรับพี่แอมรู้สึกเป็น EP ที่ดีที่สุดละนั่นดูมา7 EP มันมีหลายๆมิติหลายๆมุมมองความคิดของตัวละครที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันนะฮะแล้วมันก็เป็นความเหมือนกับความคิดที่มันมาขัดแย้งกัน หรือความคิดที่มันก็ทำให้เราต้องถกเถียง หรือเอามาพูดคุยกันนะครับผมในหลายๆประเด็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราขอจัดการทีละตัวละครก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดว่าความคิดที่มันกรอบใหญ่ที่เรื่องมันพูดออกมามันประเด็นอะไรบ้างนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้ก็คือว่าตัวของแจ็คเนี่ยถูกวางแผนเอาไว้นะครับผมโดยการที่ว่าตัวของบอสเนี่ย
แล้วก็เซฟเนี่ยร่วมมือกันในการที่จะเหมือนหลอกแจ็คแหละว่าแจ็คไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้วสุดท้ายเนี่ยแจ็คต้องเหมือนกับว่าหาหนทางในการช่วยอาม่าให้ได้เพราะอาม่าเนี่ยมันป่วยหนักต้องรักษาตัวนะผมซึ่งก็รักษาโรงพยาบาลรัฐคือละ 30,000 ก็ถือว่าไม่รู้เป็นโรคอะไรเนาะก็แพงฉะนั้นแล้วก็ถึงตอนนี้เราว่าช่องโหว่ของเรื่องคือก็ยังไม่รู้เป็นอะไรคือหมอไม่สามารถจะหาอาการได้นะน่าจะเกิดจากยาจีนอะไรสักอย่างแหละแต่สำหรับเรารู้สึกว่าหมอก็โรงพยาบาลเนี่ยจะเห็นเกรงกลัวบอสมากก็เป็นไปได้ว่าโรงพยาบาลก็อาจจะไม่ได้รักษาอาม่าจริงหรอกก็อาจจะอยู่ในคำสั่งของบอสนั่นแหละนะว่าไม่ให้รักษานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปทำให้เห็นว่าความมีอิทธิพลมันครอบงำอะไรบางอย่างอยู่แล้วมันก็เป็นตัวที่มันกดทับตัวของแจ็คอยู่ทำให้สุดท้ายแล้วแจ็คก็ไม่มีทางเลือกจริงๆแหละที่จะรักษาอาม่าได้ก็ถูกยื่นข้อเสนอว่ามาเป็นลูกบุญธรรมแล้วกันจะได้ประกันเนาะช่วยเหลือได้ก็เป็นการหลอกลวงที่บอสวางแผนร่วมกับเซฟนั่นแหละให้แจ็คไม่มีทางเลือกแล้วก็ต้องกลับมาทำงานใหม่แต่คราวนี้กลับมาทำงานไม่ใช่มาเป็นแค่ลูกจ้างของบอสแล้วบอสเขาคิดการใหญ่กว่านั้นคือเขาต้องการที่จะใช้แจ็คเป็นประโยชน์ในการที่จะมาแต่งงานกับลูกของ4จตุรอาชาอีพีนี้เขาได้เปิดตัวคนที่กลุ่มผู้คนรวยที่สุดในประเทศ4คนเนาะแล้วก็กะว่าถ้าไปแต่งกับลูกบ้านเขามาดองกันเราก็จะรวยขึ้นมานี่คือความคิดของตัวบอสเนาะก็เลยมองว่างั้นเอาแจ็คมาเป็นประโยชน์แล้วกันตอนนี้ในเมื่อฉันก็ไม่มีลูกอยู่แล้วอารันมันทำอะไรไม่ได้แต่งออกก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นฉันก็จับคู่โดยการที่รับอดอล์ฟคือเลี้ยงตัวของแจ็คเป็นลูกบุญธรรมเลยละกันบอสก็เลยจัดการเอาแจ็คกับเป็นลูกบุญธรรมแล้วก็จัดการจับแมทช์กับโรเซ่ให้มาเจอกันแต่โรเซ่ก็เหมือนมีคู่มั่นอยู่แล้วเนาะเป็นลูกของอีกคนหนึ่งทีนี้เรื่องมันก็ทำให้ตัวของแจ็คต้องเข้าไปพัวพันแบบนั้นแล้วก็ต้องมาร่วมต้องมาช่วยเหลือดูแลโรเซ่แล้วยิ่งตอกย้ำไปอีกว่าบอสเสียเงินไปเยอะมากการเล่นเกมเศรษฐีที่เป็นเกมเศรษฐีที่ใช้เงินจริงๆการซื้อที่ดินจริงๆซึ่งประเด็นตรงนั้นรู้สึกว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่ามันเป็นประเด็นเดียวกันมันเป็นเซตเดียวกันนะครับผมแต่พอมันเกิดเหตุการณ์นั้นทำให้ตัวแจ็คเองก็เหมือนกับปากพร่อยแหละเรารู้สึกว่าด้วยสิ่งที่แจ็คมันพูดออกไปมันทำให้ตัวบอสซวยเนาะแล้วบอสก็ต้องมาเล่นเกมนั้นแล้วก็เสียเงินเป็นหลายร้อยล้านแทบจะหมดตัวสุพรรณนิมิตก็ไม่ได้เก็บค่าเช่าอีกนะคะ3 เดือนก็เลยเป็นความซวยที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกแค้นกับไอ้4 คนนี้มากและบอสก็พยายามจะหาทางที่จะกำจัดไอ้4 คนนี้ออกไปโดยการไปถามคุณนางว่ามีวิธีการไหนบ้างคุณนางก็จริงๆนะคุณนางเปิดไพ่มาไม่ได้ใช้ไพ่ไม่เป็นประโยชน์หรอกจริงๆไพ่ที่เปิดมาความหมายไม่ได้อ่านแบบนั้นนะครับผมอันนี้เราเป็นหมอดูเนาะไม่เชื่อดูนี่ไพ่เต็มโต๊ะนะฮะผมนี่พี่แฮมก็เป็นแบบมีได้ศึกษาแล้วกันได้เรียนรู้แล้วก็เป็นได้ใช้วิชาของเราในการที่จะช่วยเหลือใครหลายๆคนอะไรเงี้ยซึ่งไพ่ที่เขาเปิดขึ้นมามันมี The World Magician นะครับผมแล้วก็ The Emperorซึ่งความหมายเนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรแบบนั้นเลย The World มันไม่ได้แปลว่าของการที่ว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านหรือหมุนผ่านของอะไรบางอย่างนะรวมถึงไพ่ The Magician ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องมีคนหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่นะฮะหรือ The Emperor มันก็ไม่ได้แปลว่าแหวนจตุรอาชาที่จะมาทำให้ควบคุมชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ของประเทศได้มันไม่ได้แปลแบบนั้นเลยแต่เราเชื่อว่าสิ่งที่ไพ่มันออกมาบอกมันก็ทำให้พี่นางเหมือนกับแค่จริงๆแล้วเป็นกิมมิคของพี่นางมากกว่าและตัวพี่นางเองนั่นแหละรู้อยู่แล้วว่าจะทำยังไงถึงจะทำให้ตัวของบอสมีอำนาจขึ้นมาแล้วก็รู้ความลับเรื่องแหวนนี้อยู่แล้วก็เลยเอามาบอกบอสนั่นเองประมาณนี้มากกว่าแต่การเปิดไพ่มันเป็นกิมมิคเพราะจริงๆถ้า The World มันอ่านมันก็ถามคำถามออกไปเนาะไพ่ตอบตรงคำถามเสมอนะครับผมหรือตอบที่มันฉีกจากคำถามแต่ไพ่เราถามอะไรไพ่จะตอบสิ่งนั้นเมื่อเราถามไปว่าจตุรอาชาจะล่มไหมและเปิดได้ The World มันแปลว่าการวนเวียนที่อาจจะยังอยู่ไม่รู้จบก็ได้นะมันยังอยู่แบบนั้นต่อไปมันไม่ได้มีความล่มอะไรเลยแล้วก็มันไม่ได้บอกมีการเปลี่ยนผ่านของอะไรด้วยแต่ The World มันเป็นไพ่สุดท้ายแปลว่ามันเป็นการจบสิ้นแสดงว่ามันอาจจะหมายความว่าจตุรอาชาจะมีการจบสิ้นก็ได้อันนี้เข้าใจได้เขาอาจจะใช้ความหมายนี้ก็ได้แต่เราไม่ต้องพูดถึงความหมายไพ่แล้วกันเอาเป็นว่าเราเชื่อว่าไพ่มันเป็นแค่กิมมิคอย่างหนึ่งแล้วกันที่เอามาใช้ในการอธิบายเรื่องราวที่เอามาชูว่าบอสมีสิทธินะที่จะได้กลายเป็นผู้นำคนต่อไปในจตุรอาชายิ่งใหญ่เนาะจากแค่เป็นบอสที่สุพรรณนิมิตจะขึ้นมาเป็นผู้นำของคนที่มีอิทธิพลที่สุดในประเทศมันก็ดูจะหูเวอร์เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ความเป็นผู้นำของ4 คนในประเทศเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของที่ดินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็
จับจองที่แล้วก็เอามาเล่นเกมกันเนาะมีหัวเงินนี่คือเป็นเศษเงิน100 กว่าล้านนี่คือเศษเงินมากๆที่จะเสียให้กันเหมือนเสียค่าที่ให้กันอะไรเงี้ยเหมือนเดินมาไปตกที่ดินคนไหนก็เสียเงินให้กับคนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยมันทำให้ความแค้นของบอสอะอยากจะเป็นจตุรอาชาแทนแล้วก็อยากจะไล่คนเก่าออกไปและสิ่งที่ทำให้เขาเป็น fast track และเร็วที่สุดนั่นคือการทำให้แจ็คแต่งงานกับโรเซ่ให้ได้หรือมั่นหมายกับโรเซ่ให้ได้แล้วก็มีโอกาสในการที่จะขโมยแหวนนั้นมามากยิ่งขึ้นอันนี้คือสิ่งที่บอสน่าจะอยากให้ตัวแจ็คทำในสิ่งนั้นขณะเดียวกันการที่แจ็คมาทีโรเซ่เนี่ยโรเซ่แอบชอบแจ็คอยู่แล้วจริงๆอยากได้แจ็คเป็นแฟนอยู่แล้วแต่โรเซ่ก็ช่างสังเกตเนาะใครมันจะตาดีขนาดนั้นไปเห็นได้ว่าโอ้ยตัวแจ็คมันจะโจ๊กเนี่ยมันมีอะไรกันหรือเปล่าซัมติงดูออกขนาดนั้นเลยชัดเกินเคมีมันเวอร์เกินมันเห็นปุ๊บชัดเลยว่าเอ้ยเขาต้องชอบกันแน่ๆเลยฉันว่าอะไรอย่างนี้เห็นรู้ปุ๊บก็เลยมาถามตัวแจ็คว่าแจ็คตกลงในคนนั้นเนี่ยโจ๊กเนี่ยเป็นแฟนเธอหรือเปล่าเธอมีความรักหรือเปล่าแจ็คบอกไม่ใช่เขาก็เป็นแค่เด็กที่มาก่อล้อก่อติดคุณอาม่าเพื่อจะมาอยู่บ้านด้วยกันอะไรอย่างนี้ซึ่งเผอิญว่าตัวของโจ๊กได้ยินนะครับผมในสิ่งที่มันคุยสิ่งที่แจ็คคุยกับตัวของโรเซ่ก็เลยนอยเสียใจไปกินเหล้านะฮะเมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตามไม่เจอนะครับผมแล้วก็โกรธพอตื่นขึ้นมาก็มาอาละวาดใส่ตัวโรเซ่อีกนะฮะผมจนต้องโดนหามออกไปซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นจุดแตกหักที่เหมือนกับว่ามองในมุมของตัวของโจ๊กมันเหมือนไม่มีอะไรจะสู้โรเซ่ได้เลยฉันไม่มีอะไรจะสู้เขาได้เลยอย่างนี้ดีกว่ามันแบบในความฝันเนี่ยไม่มีทางเลือกอะความฝันของฉันที่จะเป็นแฟนกับแจ็คอะมันก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกันขนาดฉันฝันซิมเปิลแล้วเนาะเป็นแฟนกับแจ็คนี่โคตรซิมเปิลแล้วอะยังเป็นจริงไม่ได้เลยแต่ไม่ต่างกับความฝันของคนจนเลยคือแบบมองด้วยความตาละห้อยว่าฉันจะเอาอะไรไปสู้โรเซ่นะฮะเขาเอาเงินมาแจกขนาดนี้ฉันจะเอาอะไรไปสู้เขาเงินเขาก็มีแถมเขาก็ต้องถูกจับแต่งกันด้วยแบบพันธสัญญาอะไรบางอย่างด้วยเพราะฉะนั้นฉันจะเอาอะไรไปสู้ในมุมของโจ๊กมันคงเป็นแบบนั้นแหละมันก็คงจะแบบร้องไห้ร้องห่มเสียใจแล้วยิ่งแจ็คยังไปต่อเขาแบบนั้นอีกว่าเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ฉันไม่อยากให้คุณโรเซ่เข้าใจผิดมันยิ่งแบบหูบาดเข้าไปในใจของโจ๊กนะครับผมจะหนีไปอยู่อาม่าเลยแล้วอาม่าก็ยังมาปลอบอีกว่าแบบขอให้ผ่านไปได้นะฉันเชื่อว่าเธอจำนู่นนี่นั่นก็ผ่านไปได้อะไรเงี้ยก็ร้องไห้ให้อาม่าอีกก็เลยแบบเป็นฉากที่รู้สึกว่ามันอิมแพคมากๆแล้วทำให้เห็นว่า2 คนน่ะมันแบบมันมีความรักต่อกันที่อย่าบอกนะ7 EP ยังไม่มีฉากจูบกันเลยนะถูกไหมยังไม่มีฉากอินเลิฟโรแมนติกอะไรเลยคุยกันแค่เนี้ยมากสุดก็แค่เอาหัวชนกันแต่โคตรจะแบบอิมแพคในเรื่องของความรู้สึกว่าตัวละครมันรักกันแค่ไหนอ่ะตอนที่เหมือนกับแจ็คอะรู้ตัวต้องแต่งงานอะขนาดขอบอสว่าไม่แต่งได้ไหมทำสีดำสีเทาทำได้หมดเลยขอไม่แต่งคือมันรู้แหละรู้ว่าลึกๆมันแบบมันชอบใครคือต่างคนมันต่างรู้ไม่งั้นไม่เอาหัวมาชนกันหรอกถูกปะมันมีความรู้สึกมันกอดกันมันมีความรู้สึกมันรู้แหละว่าตัวเองรู้สึกแบบไหนแต่ไอความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนกับถูกฝืนถูกห้ามไม่ให้มันเกิดขึ้นกลายเป็นตัวโจ๊กมันก็รับสารไปแบบนึงนะว่าแจ็คไม่อยากอยู่กับเราแล้วก็มานั่งร้องห่มร้องไห้ส่วนตัวแจ็คเองเนี่ยก็พูดออกไปทั้งที่จริงไม่ได้คิดแบบนั้นก็มาร้องไห้เช่นกันแล้วว่าน้ำตาหยดของ2 คนนี่คือแบบโหเป็นฉากที่ทรงพลังมากๆแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าหยินวอแสดงเก่งขึ้นมากจริงๆเล่นดีขึ้นมากนะเคมีก็โอ้โหแบบปีศาจอยู่แล้วดีกันสุดๆพอเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยมันก็จะเห็นว่าตอนเนี้ยเรื่องที่มันจะแค่ปล้นเล็กๆปล้นเพชรคุณอารานนู่นนี่นั่นน่ะมันถูกจับขยายใหญ่ขึ้นไปแล้วเป็นระดับประเทศแล้วเป็นระดับผู้มีอิทธิพลแล้วทุกอย่างมันยากขึ้นเรารู้สึกว่าโจ๊กเกอร์ต้องทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการขโมยแบบนี้อีกแหละเพราะว่าอาชีพสุจริตมันทำแล้วมันไม่ได้มันก็ต้องทำอาชีพแบบที่เขาถนัดอีกซึ่งเราว่าไออาชีพที่เขาถนัดอย่างเงี้ยแหละการขโมยเนี่ยมันจะถูกกลับเอามาใช้อีกนะครับผมเพื่อขโมยแหวนหรือเปล่าก็ไม่รู้มันคงต้องเอามาใช้กับอะไรบางอย่างแหละเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งหนึ่งที่มีค่าในช่วงท้ายของเรื่องนะฮะเราว่าตรงนี้คือประเด็นสำคัญมากๆรวมถึงการที่ว่าความสัมพันธ์ของแจ็คกับโจ๊กมันจะดำเนินต่อไปในแบบไหนแล้วตัวของโรเซ่จะยอมแต่งงานกับแจ็คจริงหรอแล้วโรเซ่ก็เพิ่งเอาแต่ใจด้วยนะแล้วบอสจะตลบหลังพ่อของโรเซ่ยังไงแล้วเชื่อว่าไม่ตลบหลังพ่อของโรเซ่ก็ตลบหลังพ่อของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคู่มั่นโรเซ่ไม่รู้จำชื่อในเรื่องไม่จำชื่อไม่ได้เห็นตัวอย่างอีพีหน้าเขาแสบอยู่พอสมควรเราเชื่อว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นสิ่งหลายๆอย่างที่มันจะ
เกิดขึ้นใน EP ต่อๆไปนะครับผมแต่ทางเนี้ยเราว่าความสัมพันธ์ของแจ็คกับโจ๊กเกอร์ EP หน้าน่าจะเดือดมันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับแบบรู้ลึกๆว่าชอบแต่บอกออกไปไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นในตรงนี้คือน่าสนใจกว่าโอเคทีนี้เรื่องราวทั้งหมดมันก็เกิดประมาณนี้รวมถึงแบบเรื่องของเซฟเนาะเซฟนี่ก็เป็นตัวแสบตัวหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ทำไปเพราะรักโฮปแหละก็เข้าใจได้แล้วก็มีเรื่องของการไปหลอกเงินชาวบ้านช่วยบอสไปหลอกเงินชาวบ้านเอาเงินของชาวบ้านมาด้วยนะแล้วก็ไม่ได้ให้เงินชาวบ้านไปอะไรเงี้ยก็มีการหลอกลวงอะไรเงี้ยเกิดขึ้นแต่ก็ถูกโฮปปกป้องไว้ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะนำไปสู่เส้นทางแล้วว่าอันใหญ่สุดที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือการเชือดเฉือนเอาอำนาจแล้วตัวของแจ็คกับโจ๊กเกอร์จะติดเข้าไปอยู่ในเกมของอำนาจนั้นประมาณนี้โอเคทีนี้เราก็จะเห็นว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้สิ่งที่อยากจะชมคืออะไรบท EP เนี่ยดีเพราะมันมีความคอนทราสต์ของการเล่นของความรู้สึกคนดูเรื่องพูดเรื่องความรวยความจนการกดขี่การถูกกดทับความอิทธิพลต่างๆอะไรเงี้ยแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่เรื่องถ่ายทอดออกมาได้มันเอามาสอดคล้องกับเรื่องได้ดีเลยมันเป็นการเปรียบเปรยแหละมันคงไม่มีจริงๆหรอก4คนจตุรอาชาตั้งชื่อแบบโอ้โหอย่างกับเป็นแบบคนที่จะมาทำให้เกิดวันสิ้นโลกอะไรอย่างเงี้ยจตุรอาชาแล้ว4คนจับมือกันจะนู่นนี่นั่นมันเล่นเกมโมโนโพลีแล้วว่ามันไม่มีจริงหรอกแต่เราเชื่อว่าคนรวยแบบนั้นมันมีจริงแล้วเขาก็มองทุกอย่างเป็นเหมือนเศษเงินจริงๆและเขาก็มากกว่านั้นคือเราเชื่อว่าเขาอาจจะไม่ได้มาเล่นเกมอะไรกันแบบนี้แต่เขาก็น่าจะมีแผนการหรือกลยุทธ์บางอย่างแหละเพื่อจะให้ได้มันสิ่งที่เขาต้องการไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าฉากนั้นคือฉากที่ค่อนข้างจะอิมแพคมากๆในเรื่องของอารมณ์ใน EP นี้เนาะในเรื่องของการที่มันเป็นการพูดถึงความรวยความจนและชนชั้นที่มันแตกต่างกันนะไม่ว่าจะเป็นตัวแจ็คกับโจ๊กก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มต่างกับแจ็คแล้วแจ็คเป็นลูกของบอสแล้วโจ๊กยังไม่มีอะไรเลยอ่ะขนาดไปขอให้พ่อมาช่วยยังช่วยไม่ได้เลยพ่อยังตัดหางปล่อยวัดเลยอ่ะฉากนั้นก็เป็นฉากที่ดีมากๆเหมือนกันคือแบบมันเป็นฉากที่ทรงพลังมากๆว่าคนที่เป็นกำแพงของฉันน่ะวันที่ฉันไม่มีเหลือใครแล้วฉันต้องวิ่งกลับไปหาเขาอ่ะเขายังไม่อยากเป็นกำแพงให้ฉันเลยอ่ะแล้วฉันจะเหลืออะไรอ่ะฉันจะรักใครได้อีกอ่ะมันทำให้มันทำให้กลับมามองว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ตัวของโจ๊กอ่ะรักแจ็คมากเพราะมันเหมือนกับว่าฉันหันกลับไปไม่เจอใครแล้วแต่ฉันเจอแจ็คแล้วก็อาม่าแล้วพอวันนี้แจ็คจะบอกไม่รักเขาไม่เหมือนกับแล้วเขาจะกลับไปยังไงอ่ะกลับไปอยู่กับใครกลับไปบ้านก็ไม่มีใครรักเขาคือมันเป็นแบบฟีลลิ่งแบบนั้นมันทำให้ยิ่งขยี้อารมณ์ของตัวของโจเข้าไปอีกว่าฉันน่ะในมุมที่วันที่ฉันเดือดร้อนฉันยังพึ่งพิงคนที่ฉันควรจะพึ่งพิงไม่ได้เลยแล้วฉันจะอยู่กับใครได้อีกมันโคตรเหงาเลยแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่เราว่ามันทำเข้ามาในเรื่องแล้วทำให้แบบมันดีเนาะมันอิมแพคกับความรู้สึกของตัวละครมากๆเช่นกันตัวของแจ็คเวลาอยู่กับโรเซ่เขาคุยกันเรื่องความจนความรวยเนาะซึ่งไอ้ความจนเนี่ยโรเซ่ก็จะมองทุกอย่างเป็นซิมเปิลความฝันเธอง่ายจังเลยความฝันเธอมันดูเล็กน้อยจังเลยแต่มันเล็กน้อยสำหรับโรเซ่ไงเพราะโรเซ่อะมีเกิดมาเพราะว่ามีความฝันตั้งแต่เกิดมาเพราะว่าตัวเองสบายจะมีความฝันได้เราชอบประโยคที่แจ็คพูดมากนะว่าความฝันเป็นเรื่องของคนที่มีฐานะหรือคนมีตังค์เท่านั้นแหละคนไม่มีตังค์หรือคนจนมันไม่มีเวลาฝันหรอกมันต้องคิดว่าจะทำยังไงให้มีเงินเครียดปวดหัวจะเอาเวลาไหนไปฝันว่าจะทำอะไรเพราะว่ายิ่งฝันใหญ่เกินไปมันยิ่งไปไม่ได้สุดท้ายที่ประสบการณ์มันบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลับมาเรื่องสิ่งที่มันง่ายที่สุดเป็นง่ายที่สุดอะไรเงี้ยนั่นคือการที่จะจับมือกับอาม่าน้องมีความสุขแค่นี้แฮปปี้พอแล้วมันความฝันมันดูซิมเปิลแต่มันแฝงอะไรบางอย่างซึ่งเรื่องเขียนออกมาได้ดีมากว่ามันทำให้เห็นว่ามุมมองคนรวยมองยังไงแล้วความฝันมันเป็นวาทกรรมของคนรวยมากกว่าในการที่จะพูดว่าคนเราต้องมีความฝันนะคนเราต้องมีเป้าหมายในชีวิตนะนู่นนี่นั่นแต่พอมันนึกถึงคนจนน่ะเป้าหมายที่ผ่านไปแต่ละวันยังยากเลยจะเอาอะไรเป็นเป้าหมายชีวิตยังไม่รู้จะมีรอดไปถึงเดือนหน้า2 เดือนหน้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยจะเอาอะไรไปหาชีวิตถูกปะมันทำให้แบบมันขยี้ประเด็นนี้ได้แรงมากและดีมากอีกอย่างนึงคือนอกจากเรื่องของการที่แบบเป้าหมายไม่มีแล้วมันยังพูดถึงการที่ว่าฉันต้องหาความสุขกับเรื่องเล็กน้อยเพราะฉะนั้นความฝันฉันต้องไม่ใหญ่มากเพื่อฉันจะได้เติมเต็มความฝันตรงนั้นลงไปให้มันแบบว่าโอเคฉันมีความสุขฉันแฮปปี้ไม่ต้องไปถึงโหนู่นนี่นั่นใหญ่โตแค่นี้ก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยแล้วว่าเพราะฉะนั้นความฝันของการที่เป็นคนจนน่ะบางทีมันทำให้เห็นเลยนะว่าคนจนกับคนรวยมันโคตรจะต่างกันเข้าไปอีกมันมีแกปอะไรบางอย่างที่มันแบบชัดขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยแล้วว่าตรงนี้คือแบบดีมาก
ที่เราชอบเนาะรวมถึงพาร์ทนั่นแหละที่บอกไปคนรวย4 คนมาเล่นโมโนโพลีมันอาจจะเป็นการเปรียบเปยแหละว่ามีการซื้อขายที่กันตลอดเวลามีความเป็นเจ้าของที่นั่นที่นี่มีการแสดงอิทธิพลของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ถามตรงๆแล้วรู้สึกว่าบางทีมันก็ดูเป็นเกมเกินไปมันดูเป็นแบบว่าขำขันเกินไปหน่อยนึงอะไรเงี้ยแต่คอนเซ็ปต์ของมันได้นะเข้าใจได้อะไรเงี้ยว่ามันต้องเป็นแบบนี้เพื่อให้เห็นทุกอย่างมันดูชัดมันดูแบบโหดูแบบสงสารดูแบบโหไม่น่าโดนทรมานแบบนี้เลยอะไรเงี้ยมันจะเป็นฟิลแบบนั้นมากกว่าก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยคือแบบมันเหมือนกับส่งคนรวย4 คนมาเพื่อดูกดขี่และให้ดูทีมแบบไอ้โจ๊กมึงก็จอกไปเลยให้ดูแจ็คมันเหมือนเป็นแบบกระจอกขนาดบอสว่าดีแล้วว่าเจอทีมนี้บอสเป็นมดคิดแค่เนี้ยส่วนเรารู้สึกว่าตรงนี้คือการใส่บทเข้ามาได้แบบว่าอย่างดีและคมคายดีแล้วว่าชอบนะครับผมรวมถึงประเด็นที่เขาใส่ลงมาอย่างความรวยความจนเราชอบประโยคที่แจ็คพูดนั่นแหละว่าความฝันมันแบบมันต้อง simple เพราะว่ามันเกินกว่านั้นไม่ได้แต่สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรหลายอย่างนะจาก EP เนี่ยที่อยากจะพูดก็คือประเด็นของการที่ว่าป้องกันความเสี่ยงในชีวิตดีกว่าเพราะอะไรเพราะเมื่อกี้เห็นสิ่งที่แจ็คเจอเนาะแจ็คคิดว่าตัวเองมีเงิน300,000แล้วเป็นเงินเก็บทุกอย่างมันดูสดใสมันดูปลอดภัยขึ้นแจ็คเตรียมจะลงทุนทำธุรกิจแล้วแต่คนเราในชีวิตนะครับเนี่ยดูไพ่ก็เหมือนกันมันมีความพลิกผันตลอดเวลาแล้วมันก็พลิกผันใน2 เวย์ก็คือพลิกผันเพราะมันจะซวยกับพลิกผันเพราะถูกคนอื่นเขาหลอกกรณีของแจ็คมันโดน2 อย่าง2 เด้งแล้วคนอื่นเขาหลอกมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความไม่มีความรู้ครับความรู้มันคือสิ่งสำคัญตรงนี้แหละเรื่องนี้ก็สะท้อนมาให้เห็นชัดว่าโจ๊กติดคุกจบก็ไม่ได้เรียนจบนะฮะไม่ได้ติดคุกตอนเรียนจบด้วยเพราะฉะนั้นกลับมานอกจากมีคดีความติดตัวแล้วคดีเป็นเหมือนกับถูกการกดทับรูปแบบหนึ่งนะว่าคนที่อยู่ในห้องขังคนที่ต้องคดีมันไม่มีโอกาสจะได้ทำงานอะไรอีกเลยแต่มันสามารถจะครีเอทีฟได้เนาะมันสามารถจะคิดเองได้มันสามารถจะทำนู่นทำนี่เองได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันแต่ไอการที่มันจะคิดมันก็ต้องดูด้วยว่าแล้วการป้องกันความเสี่ยงของชีวิตมันมากพอแล้วหรือยังคำว่า300,000ของตัวแจ็คมันรู้สึกเยอะแล้วเนาะแต่สุดท้ายอยู่ดีเห็นปะโดนเซฟโกหกอย่างเงี้ยมีเงินอยู่แหละเงินไม่ได้หายไปไหนเงินขึ้นด้วยแต่อยู่ดีบอกว่าเงินหายไปครึ่งหนึ่งอะไรต่างๆนะมันทำให้เห็นว่าอะไรความรู้มันไม่มีมันเลยไม่รู้ว่าสิ่งที่เซฟพูดจริงหรือโกหกเช่นกันโจ๊กมันไม่มีความรู้มันจะไปทำงานอะไรถูกปะเขาก็ไม่ไว้ใจว่าเธอจะมาทำงานแบบนี้ได้เขาก็ไม่เอาดีกว่ามันมีคดีติดความมาด้วยอะไรเงี้ยมันถ้าโจ๊กมีความรู้สักหน่อยโจ๊กได้เรียนจบสักหน่อยแจ็คได้เรียนสูงสักหน่อยมันอาจจะมีความรู้ที่เหมือนกับแบบเขาได้เห็นหลายๆมุมเห็นคนหลายๆประเภทมาทำให้เขาเข้าใจอะไรหลายอย่างมากขึ้นก็ได้นะฮะแล้วทำให้ไม่ถูกหลอกได้ง่ายมันทำให้เห็นไหมว่าสุดท้ายแล้วคนไม่มีความรู้มักถูกหลอกเนี่ยก็ถูกหลอกถูกเซฟหลอกถูกคนนั้นพูดนี้ถ้าเราเป็นเรามีความรู้เราบอกว่าอะไรเพิ่งฝากเงินกับเซฟจะไปลงทุนแล้วจนถอนไม่ได้ยังไงไปลงทุนอะไรมาก่อนถูกปะเพราะฉะนั้นมันมีอะไรหลายอย่างที่รู้สึกว่ามันผิดออกไปซึ่งเราว่าตรงเนี้ยความรู้คือสิ่งสำคัญรวมถึงความไม่ประมาทและความรอบคอบอันนี้ยกตัวอย่างเคสพี่แฮมเลยนะฮะเราเห็นว่าเคสของแจ็คเนี่ยอาม่าเนี่ยป่วยหรือว่าไม่มีเงินต้องไปหาเงินบางทีเราชอบคิดว่าตัวเราโอเคพอแล้วหรือคนรอบข้างเราโอเคพอแล้วแต่เราลืมเผื่อเหตุไม่คาดฝันความพีคของพี่แฮมคือเนี่ยที่พี่แฮมไหลฉี่กันนะฮะผมจริงๆพี่แฮมมีประกันทุกอย่างหมดแล้วนะครบถ้วนเลยแล้วประกันก็เป็นประกันที่แบบครอบคลุมทุกอย่างด้วยแต่พี่แฮมขาดความรู้ศึกษาไม่ดีอย่างเช่นประกันเนี่ยประกันที่มารักษาทุกโรคเนี่ยรักษาหมดเนี่ยมันจะมีคุ้มครองอุบัติเหตุด้วยแต่อุบัติเหตุเนี่ยสำหรับประกันที่มันคุ้มครองสุขภาพทุกโรคเนี่ยมันระบุเอาไว้แค่ว่าคุ้มครองแค่รักษาต่อเนื่อง30 วันแต่ของพี่แฮมเนี่ยเป็นไหลฉี่เนาะมันก็ต้องรักษาต่อเนื่องยาวกว่านั้นกลายเป็นว่าประกันที่เป็นสุขภาพที่เราคิดว่ามันครอบคลุมแล้วมันไม่ครอบคลุมเว้ยมันแล้วดันเราไม่มีความรู้เราดันไปยกเลิกประกันอุบัติเหตุให้เหลือจำนวนเงินน้อยลงสุดท้ายจริงๆแล้วประกันอุบัติเหตุกับประกันสุขภาพทำหน้าที่ต่างกันประกันอุบัติเหตุยังครอบคลุมอยู่และรักษาต่อเนื่องถึง365 วันแต่ประกันสุขภาพคุ้มครองถึงแค่30 วันต่อเนื่องเห็นไหมถ้าเรามีความรู้เราก็จะไม่พลาดแบบนี้แล้วเราก็จะไม่เสียเงินฟรีๆ
นี่มันเรื่องง่ายๆเลยและเนี่ยขนาดเราป้องกันความเสี่ยงแล้วนะนี่โหซื้อประกันทุกอย่างแล้วความพีคคืออะไรความพีคคือพอจะเปิดประกันฮะประกันยังไม่ให้เบิกประกันบอกว่าเป็นโรคร้ายแรงที่อาจต้องขอสิทธิ์ในการทวงถามเผื่อมีประวัติในอดีตว่าเคยเป็นโรคนี้มาก่อนไม่ใช่อุบัติเหตุไม่ใช่เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดอะไรเงี้ยก็ต้องถูกเช็คประวัตินู่นนั่นอีกแต่ค่าผ่าตัดเท่าไหร่จ๊ะ500,000เราคิดว่ามีประกันเนาะประกันจะจ่ายให้เราครอบคลุมไม่เราต้องควักเนื้อตัวเองก่อน500,000แล้วรอประกันประมาณพี่แฮมกว่าจะได้เงินประมาณเกือบ3 เดือน2 เดือนกว่าดูสิขนาดป้องกันความเสี่ยงแล้วนะยังต้องใช้เงินเลยเห็นไหมไม่ใช่เราบอกว่าบางทีอ่ะคนเราอ่ะในวัยที่มันไม่เกิดอะไรเลยหรือจังหวะที่เราไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะเราคิดว่าเราป้องกันมาหมดแล้วเราคิดว่าเราพอใจที่มีแบบนี้แล้วแต่เราลืมความเสี่ยงที่มันเรามองไม่เห็นน่ะอันนี้แหละคือสิ่งที่เราควรป้องกันความเสี่ยงแล้วมันคือวิชาการใช้เงินที่ถูกต้องค่ะและการบริหารความเสี่ยงที่ถูกต้องมันไม่ได้สอนในห้องเรียนนะครับผมแต่มันต้องทำให้ได้เพราะว่าถ้าเราใช้เงินไปวันโดยที่เราไม่รู้เราจะป่วยวันไหนเราใช้เงินไปวันโดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะมีจังหวะที่ต้องใช้เงินสดหรือเปล่าแบบเนี้ยมันก็เหมือนใช้ชีวิตอยู่บนความประมาทแล้วว่าเรื่องนี้พยายามจะบอกว่าขนาดแจ็คมันเผื่อมาแล้วมันคิดมาแล้วมีเงินเก็บแล้วอ่ะมันยังไม่รอดเลยส่วนหนึ่งอาจจะเพราะแผนเนาะแต่ถามว่าถึงไม่มีแผนก็ตามอ่ะอยู่ดีอาม่าล้มป่วยลงมาเงินเก็บที่หามาก็อาจจะหมดก็ได้นะ300,000เพราะเขาไม่ได้เผื่อเรื่องที่มันควรจะเผื่อไว้เพราะอะไร1ไม่มีความรู้2คือคิดน้อยไป3คือประมาทอันนี้รู้สึกว่าเรื่องมันพยายามจะสอนเราตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งถึงบอกว่าพอหลายๆอย่างมันรวมกันใน EP เนี่ยมันเป็นคอมบิเนชันเดียวกันเนี่ยมันทำให้เหมือนกับแบบมีทั้งการจิกกัดการเมืองของประเทศจิกกัดคนรวยของประเทศนี้จิกกัดนั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเน็ตเต็มไปหมดเลยแล้วพอมาผสมผสานลงกันรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่แบบ EP เนี่ยลงตัวมากๆก็เลยแบบชมเลยว่า EP 7เนี่ย EP ที่ดูมาตลอด7 EP เนี่ยมุกตลกอะไรก็ลงตัวมากๆใน EP นี้แล้วก็ทุกอย่างค่อนข้างจะโอเคมากๆโฟลว์มากๆเลยสำหรับเรารู้สึกว่าดูแล้วแบบแฮปปี้อ่ะใน EP เนี่ยดูแล้วแบบโหนี่แหละ best EP ของไอตอนนี้เลย EP ที่7โอเคครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวรอสัปดาห์หน้าดีกว่านะครับผมว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเนาะว่าตกลงความรักของทั้งคู่มันจะเดินไปได้ยังไงมันจะเดินได้ไหมนะฮะผมแล้วตัวของโรเซ่จะยอมอ่อนให้หรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกันโอเคงั้นประมาณนี้ครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามสื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย